ผมในฐานะวลีคือผู้ปกครองของเจ้าสาวคุณไอชะทำนิกะห์คุณมูฮัมหมัดกัดดาฟีกับคุณไอชะด้วยกับมหัตที่ได้ตกลงกันไว้ผมนายมูฮัมหมัดกัดดาฟีรับนิกะห์กับนางสาวไอชะด้วยมหัตที่ตกลงกันไว้เราจะเริ่มพิธีขั้นตอนดังต่อไปนี้นะครับอันดับแรกก็จะมีการอ่านอัลกุรอานนะครับซึ่งที่เราเคยได้ยินนั่นคือเป็นทำนองหรือสำเนียงภาษาอาหรับวันนี้เราได้เชิญท่านหนึ่งนะครับก็คือชื่ออาลีนะครับซึ่งจะอ่านเป็นสำเนียงจีนซึ่งพี่น้องทางใต้คงจะได้ยินวันนี้เป็นวันแรกว่าอัลกุรอานสำเนียงจีนนั้นเป็นอย่างไรประมาณสัก 4-5 นาทีเสร็จอ่านกุรอานแล้วก็จะเป็นคุตบะห์นิกะห์ก็คือให้ข้อชี้แนะคู่บ่าวสาวประมาณสัก 15 นาทีหลังจากนั้นก็จะถามเจ้าบ่าวที่ได้ไว้หยาบกว่าบูนแล้วก็ดูอาสั้นๆและหลังจากนั้นก็จะให้เจ้าบ่าวมาไปเชิญเจ้าสาวขึ้นมานะครับแล้วก็ตอนที่ลงไปเชิญจับมือพยุงดีๆนะพยุงมาอย่างดีเลยนะก็คิดว่าขั้นตอนทั้งหมดหรือเวลานั้นเหมาะสมแล้วนะครับครับซอดะกัลลอฮุนอะซีมพระดำรัสของอัลเลาะห์นั้นเป็นสัจจะเสมออินนัลฮัมดุลิลลาห์นะห์มะดุฮูวะนัสตะอีนุวะนัสตัฆฟิรุวะนะอูซุบิลลาฮิมินชุรูริอันฟุซินาวะมินซัยอาติอามาลินามัยยะฮ์ดิฮิลลาฮุฟะลามุดิลละละวะมัยยุฎลิลฟะลาฮาดิยะละอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวะฮ์ดะฮูลาชะรีกะละวะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮูวะรอซูลุอัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลาอับดิกะวะรอซูลิกะมุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะอัศฮาบิฮิวะซัลลิมตัสลีมันกะซีรออัมมาบะละกัดกอลัลลอฮุตะอาลาฟิลกุรอานิลกะรีมอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมยาอัยยูฮันนาสุตตะกูร็อบบักุมุลลซีคอละกะกุมมินนัฟซิวาฮิดะวะคอละกะมินฮาซาวญะฮาวะบัสมินฮุมาริจาลันกะซีรอวะนิซาวะตักุลลอฮัลลซีตะซาอะลูนบิฮิวัลอัรฮามอินนัลลอฮะกานะอะลัยกุมรอกีบาวะกอละตะอาลาวะมินอายาติฮิอันคอละกะละกุมมินอัมฟุซิกุมอัซวาจันลิตัสกุนูอิลัยฮาวะจะบัยนะกุมมะวัดดะตะวะเราะห์มะฮ์อินนะฟีซาลิกะลาอายาติลลิกอมียะตะฟักกะรูนวะกอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอันนิกาฮุสุนนะตีฟะมันรอกิบะอันสุนนะตีฟะไลซะมินนีวะกอละอะลัยฮิศศอลาตุวัสสลามอายุฮัชชะบาบมันิสตะตออะมินกุมุลบาอาฟัลยะตะซาววัจฟะอินนะฮูอะกอดดุลิลบัศรวะอัศนุลิลฟัรเอากะมากอละรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซอดะกัลลอฮุวะรอซูลุฮูคู่บ่าวสาวท่านพี่น้องผู้มีเกียรติทั้งหลายการนิกะห์หรือการแต่งงานเป็นบัญญัติหนึ่งในบัญญัติทั้งหลายที่ผู้เป็นเจ้าได้ทรงสั่งใช้ไว้ผู้เป็นเจ้าได้ทรงมีคำสั่งในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานว่าฟังกีฮูมาตอบาลกุมมินันนิซาสู่เจ้าจงแต่งงานกับหญิงที่ดีในหมู่สู่เจ้าจากคำสั่งนี้จะเห็นว่าการแต่งงานนั้นเป็นคำสั่งจากพระเจ้าและในคำสั่งนั้นบอกให้แต่งงานกับหญิงที่ดีเพื่อหญิงที่ดีจะได้เป็นภรรยาที่ดีในวันนี้และจะได้เป็นแม่ที่ดีของลูกในอนาคตในทางตรงกันข้ามก็ให้ผู้หญิงคนหนึ่งให้แต่งงานกับผู้ชายที่ดีเพื่อผู้ชายที่ดีจะได้เป็นสามีที่ดีในวันนี้และจะได้เป็นพ่อที่ดีของลูกในอนาคตเช่นเดียวกันการนิกะห์หรือการแต่งงานเป็นข้อผูกพันที่สะอาดการนิกะห์หรือการแต่งงานเป็นสัญญาณของความรักเมื่อชายหนุ่มหญิงสาวได้รู้จักคบค้ารู้จักซึ่งกันและกันจากคนรู้จักก็พัฒนามาเป็นเพื่อนกันแล้วก็เป็นคนรักกันจนมาถึงมาแต่งงานเพื่อเป็นสามีภรรยากันการนิกะห์หรือการแต่งงานเป็นการเข้าหุ้นส่วนชีวิต
ที่อยากใช้คำนี้อยากฝากเจ้าเบาว่านับแต่นี้ไปคุณเป็นหุ้นส่วนหนึ่งของคุณของเจ้าสาวก็คือคุณไอชาก็จะเป็นหุ้นส่วนชีวิตของคุณมูฮัมหมัดกัดดาฟีเป็นหุ้นส่วนชีวิตซึ่งกันและกันการนิกาและการแต่งงานเป็นสุนนะเป็นแบบฉบับของศาสดาซึ่งท่านได้กล่าวว่าอันนิกาฮุสุนนะตีฟะมันรอกิบะอันสุนนะตีฟะไลซะมินนีการนิกาหรือการแต่งงานเป็นสุนนะเป็นแบบฉบับของฉันดังนั้นผู้ใดไม่ปฏิบัติตามแบบฉบับของฉันเขาคนนั้นไม่ใช่อุมมะของฉันอัลฮัมดุลิลละห์ขอสรรเสริญต่อผู้เป็นเจ้าที่วันนี้พระองค์ได้ให้บ่าวของพระองค์คู่หนึ่งคือฝ่ายเจ้าบ่าวคุณมูฮัมหมัดกัดดาฟีกับฝ่ายเจ้าสาวคุณไอชาได้สนองตอบคำใช้จากผู้เป็นเจ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ปฏิบัติตามสุนนะแบบฉบับของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในเวลาจำกัดอยากจะมีข้อแนะนำข้อตักเตือนให้กับคู่บ่าวสาวดังต่อไปนี้ขอเริ่มจากฝ่ายเจ้าบ่าวก่อนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสไว้ในกุรอานว่าวะอาชิรูฮุนนะบิลมะรูฟฟะอินกะริฮตุมูฮุนนะฟะอาซาอันตักรอฮูชัยอาวะยะจะลุลลอฮุฟีคอยรอนกะซีรอซึ่งมีความว่าและสู่เจ้าจงอยู่ร่วมกับนางด้วยกับคุณธรรมด้วยกับความดีอันนี้เจ้าเบาจะต้องจำตรงนี้ไว้ว่าอัลลอฮฺผู้เป็นเจ้าได้สั่งว่าจงอยู่ร่วมกับนางหมายถึงใช้ให้สามีอยู่ร่วมกับภรรยาด้วยกับคุณธรรมด้วยกับความดีถ้าสู่เจ้าไม่พอใจนางเพียงสิ่งหนึ่งสิ่งใดสู่เจ้าอาจจะไม่พอใจเพียงสิ่งเดียวหรือเรื่องเดียวแต่พระองค์ได้ประทานส่วนดีอื่นอีกมากมายฝากเจ้าเบ่าวเพื่อเป็นกำลังใจในการใช้ชีวิตคู่นับแต่นี้ไปไอชาซึ่งเป็นเจ้าสาวนาทีเนี้ยถัดไปก็คือภรรยาเขาอาจจะมีความบกพร่องไปบ้างเขาอาจจะมีเรื่องทำให้ไม่สบายใจไปบ้างอย่าเหมาว่าภรรยาเป็นคนไม่ดีแต่ให้เอาความบกพร่องนั้นให้หันหน้าเข้าหากันและข้อสำคัญที่สุดขอให้ทั้งสองคนจำไว้ว่าการแต่งงานนั้นมันไม่ใช่แค่สองคนแต่มันหมายถึงการรวมญาติที่กำลังพูดนี้หมายความว่าฝ่ายเจ้าเบาก็จะต้องให้เกียรติญาติของฝ่ายเจ้าสาวทุกคนและเจ้าสาวก็จะต้องให้เกียรติฝ่ายญาติของฝ่ายเจ้าเบาทุกคนเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นก็ขอให้อยู่กันแบบมีความรักใคร่แบบซื่อสัตย์แบบทนุถนอมแบบเอาอกเอาใจแบบดูแลซึ่งกันและกันเหมือนที่เรารักกันถ้าหากว่าปัญหามันเกิดขึ้นแล้วเกินกำลังขอทั้งสองคนอย่าตัดสินใจโดยลำพังโดยเด็ดขาดเราตั้งที่พยานก็หมายถึงที่ปรึกษาอันอาวุโสอันสำคัญมากสำหรับเราถ้าหากมีอุปสรรคมีปัญหาหันหน้าเข้าหากันได้ปรับแล้วตอนที่อารมณ์ไม่ดีอย่าพูดโดยเด็ดขาดฝากไว้คนเรามันจะมีช่วงที่อยู่ด้วยกันตามลำพังตอนที่อารมณ์ดีก็บอกว่าเรื่องตรงนี้นะต่อไปอย่าทำนะไม่สบายใจแล้วก็ปรับถ้าอันไหนเกินกำลังก็ปรึกษาผู้ใหญ่ดูตัวอย่างของญาติเราที่เขาใช้ชีวิตกันมายาวนานจากความเป็นหนุ่มเป็นสาวจนกระทั่งมีลูกหลานวันนี้เขายังอยู่ด้วยกันเป็นเวลา 4-50 ปีหรือมากกว่านั้นเพราะจริงๆแล้วไม่มีใครจะมีความสมบูรณ์ 100% ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายหญิงหรือฝ่ายชายก็ตามแต่ด้วยกับความที่เป็นคู่ครองด้วยกับเห็นกับลูกกับหลานก็อดทนที่จะใช้ชีวิตคู่นั่นเองท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอายุฮัชชะบาบมันิสตะตออามิงกุมุลบาอาฟันยะตะซาวัจโอ้ชายหนุ่มทั้งหลายถ้าท่านทั้งหลายสามารถที่จะแต่งงานได้จงแต่งงานเถิดนั้นหมายความว่าสามารถจะแต่งงานได้คืออยู่ในวัยเหมาะสมเรียนจบทำงานแล้วสามารถที่จะดูแลผู้หญิงได้คนหนึ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องทั้งหมดที่จะให้ความอบอุ่นกับผู้หญิงได้คนหนึ่งพร้อมที่จะรับผิดชอบต่อครอบครัวจงแต่งงานเถิดฟาอินนะฮูอัลกอดดูลิลบาซอดศาสดาได้ให้เหตุผลว่าเรียกร้องชายหนุ่มให้แต่งงานนั้นท่านบอกว่าเพราะการแต่งงานจะทำให้สายตาลดลงต่ำหมายความว่านับแต่นี้ไปมูฮัมหมัดกัดดาฟีไปมองผู้หญิงอื่นไม่ได้โดยเด็ดขาดคุณมีสิทธิ์มองกับภรรยาของคุณคือคุณไอชาเพียงคนเดียวเท่านั้นเห็นผู้หญิงต้องลดสายตาลงเพราะพี่น้องทั้งหลายวันนี้เสียหายคนที่แต่งงานไม่ว่าหญิงหรือชายไม่อยู่ในคู่ของตัวเอง
สมัยนี้นิยมเรียกว่ากิ๊กหรืออะไรก็ตามไปยุ่งกับผู้หญิงอื่นเกิดปัญหาท่านดูข่าวสังคมเกิดทะเลาะกันเกิดฆ่ากันตายมากมายแต่ถ้าหากใช้สูตรที่ศาสดาบอกเห็นผู้หญิงอื่นลดสายตาลงต่ำวะอาซอนูลินฟัตและรักษาสิ่งพึงสงวนให้สะอาดบริสุทธิ์และกับเพื่อภรรยาอย่าไปยุ่งกับผู้หญิงอื่นโดยเด็ดขาดฝากมูฮัมหมัดกอดดาฟีไว้นี่คือคำสั่งศาสดาท่านสอนต่อว่าอักมาลุนมุมีนีนะอีมานันอาซุนุฮุมคูลูกอนวะคิยารุกุมคิยารุกุมลินิซาอิฮิมบอกผู้ศรัทธาที่จะมีความศรัทธาที่สมบูรณ์ที่สุดนั้นก็คือคนที่มีมารยาทดีที่สุดถ้าเราบอกว่าเราเป็นคนที่ศรัทธาเราต้องมีมารยาทที่ดีงามและคนดีที่สุดในพวกท่านทั้งหลายคือคนที่ทำความดีกับภรรยาของเขาอะไรที่จะทำให้ภรรยามีความสุขอะไรที่จะทำให้ภรรยามีความสบายแม้กระทั่งเวลาจะขึ้นรถเราช่วยเปิดประตูให้นั่งเรียบร้อยเราช่วยปิดประตูให้ช่วยเหลืองานทุกอย่างแบ่งเบาภาระทุกอย่างท่านศาสดาบอกว่าคนนี้เป็นคนดีที่สุดมูฮัมหมัดกอดดาฟีจำไว้อย่าไปมองสังคมเห็นผู้ชายคนหนึ่งทนุถนอมเอาใจภรรยาสบายสุดแสนจะสบายแต่สังคมมองว่าสามีกลัวภรรยาแต่อิสลามสอนว่าสามีนั้นจะต้องให้ความสุขกับภรรยาโดยให้ภรรยานั้นสบายที่สุดนางอาชาริยัลลอฮุอันฮาซึ่งเป็นภรรยาของศาสดาได้รายงานว่าเมื่อศาสดาท่านอยู่กับภรรยาและครอบครัวท่านจะอ่อนโยนท่านจะอ่อนหวานท่านจะพูดจาไพเราะและท่านจะอารมณ์ดีและท่านจะช่วยงานทุกอย่างมูฮัมหมัดกอดดาฟีอยากได้สุนนะของท่านนบีนับแต่นี้ไปพูดจาให้หวานให้ไพเราะอ่อนโยนและมีมารยาทที่ดีงามกับภรรยาฝากไว้นะครับอย่าลืมโดยเด็ดขาดถ้ามูฮัมหมัดกอดดาฟีลืมอาชะซึ่งเป็นภรรยาช่วยเตือนด้วยว่าวันนั้นเราแต่งงานกันแล้วท่านอิหม่ามได้เตือนอย่างนี้ฝากอาชะซึ่งเป็นเจ้าสาวในวันนี้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าอัดดุนยามาตาอุนว่าคอยรุมาตาฮัลมาราตุซอลิฮะโลกนี้เป็นสมบัติอย่างหนึ่งเลิศของสมบัติคือผู้หญิงที่ดีจงเป็นภรรยาที่ดีเป็นภรรยาที่เชื่อฟังไม่ว่าสามีจะบอกอะไรถ้าเป็นคนทางเหนือเนี่ยถ้าสามีบอกไม่ว่าจะผิดหรือถูกเจ้าไว้ก่อนนะสามีบอกอะไรเจ้าไว้ก่อนถ้าถูกก็ทำไปเลยถ้าไม่ถูกก็เจ้าไว้ก่อนแล้วคอยอธิบายทีหลังภรรยาหลายคนไม่เข้าใจเวลาสามีบอกอ้างเหตุผลสามีพูดคำเดียวที่เหลือนางพูดหมดเพราะฉะนั้นขอฝากอาอิชะห์ว่านับแต่นี้ไปถ้าสามีบอกอะไรตามหลักศาสนาตออัดหมายถึงเชื่อฟังก่อนส่วนเหตุผลนั้นค่อยอธิบายทีหลังท่านศาสดาได้บอกว่าคอยรุนนิซามันตัสุรุกาอิซาอัฟซอรตาหญิงที่ดีคือหญิงที่เมื่อสามีมองแล้วเกิดความสุขใจสบายใจฝากอาอิชะห์นับแต่นี้ไปจงทำตัวให้สวยงามตลอดเวลาตามสุนนะแบบฉบับของศาสดาท่านสอนว่าภรรยาเมื่ออยู่ที่บ้านเมื่อรู้ว่าสามีกำลังจะกลับเข้าบ้านศาสนาสอนว่าให้อาบน้ำชำระร่างกายให้สะอาดแต่งตัวให้สวยงามและอนุญาตให้ใส่น้ำหอมคำถามคือถ้าเป็นภรรยาทำได้อย่างนี้แล้วสามีกลับเข้าบ้านจากที่ปัญหาต่างๆจากความเหน็ดเหนื่อยมันหายหมดเพราะภรรยาสวยงามพี่น้องทั้งหลายขออนุญาตพูดตรงๆคนเราเวลาแต่งงานไปนานๆชอบปล่อยตัวโดยเฉพาะอย่างยิ่งภรรยาไม่ดูแลตัวเองหมายความว่าไม่ทำตัวให้สะอาดอยู่บ้านไม่ค่อยแต่งตัวแล้วปรากฏว่าหลายๆครั้งเอาเสื้อผ้าชุดที่เก่าที่สุดมาใส่แต่ตอนจะออกบ้านสวยตอนออกบ้านแต่ศาสนาบอกออกบ้านสวยพอสมควรแต่ถ้าอยู่ในบ้านให้สวยที่สุดสามีมองแล้วสบายใจมีความสะอาดด้วยวะตุตีอุกะอิซาอามัรตาเมื่อสามีบอกก็เชื่อฟังวะตาฟะดูบีปัตกาฟีนัฟซิฮาวะมาลิฮาและก็นางภรรยานั้นจะต้องระมัดระวังไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทรัพย์สินเมื่อมีทรัพย์สินแล้วต้องประหยัดต้องใช้จ่ายอย่างจำเป็นจริงๆอย่าฟุ่มเฟือยและก็ระวังรักษาตัวเองด้วยฝากอาอิชะห์นับแต่นี้ไปการพูดคุยกับเพศตรงข้ามขอให้ระมัดระวังเพราะการพูดคุยกับเพศตรงข้ามอาจนำมาซึ่งความหึงหวงนำมาซึ่งการทะเลาะเบาะแว้งและการทะเลาะเบาะแว้งนั้นนำมาซึ่งความแตกแยกนั่นเองในศาสนาสอนว่าผู้หญิงนั้นเกิดมาจากผู้ชายโดยอยู่ในเปรียบเทียบเหมือนกับซี่โครงในส่วนที่เรียวที่สุดบางอย่างถ้าดัดมากซี่โครงอยู่ด้านซ้าย
ในส่วนที่เรียวที่สุดถ้าดัดมากหักนั้นหมายความว่าสามีบางคนจะมีความตั้งใจจะเอาอย่างนี้คิดจะเอาอย่างนี้แล้วมีคำสั่งอย่างเดียวโดยไม่ดูว่าอีกฝ่ายหนึ่งรับได้หรือไม่เพราะฉะนั้นต้องค่อยๆต้องพยายามคู่บ่าวสาวถ้ามีน้องมีเกียรติทั้งหลายผู้หญิงถูกสร้างจากซี่โครงของผู้ชายด้านซ้ายที่สุดกลับไปดูว่าด้านซ้ายนั้นอยู่ตรงไหนด้านซ้ายอยู่ใกล้หัวใจนั้นหมายความว่านับแต่นี้ไปมูฮัมหมัดกัดดาฟีต้องดูแลอาอิชะห์ด้วยกับใจด้วยกับหัวใจที่บอกเมื่อกี้ที่เราทั้งหลายได้ยินคำพูดทั้งหลายเนี่ยรักมากรักที่สุดในโลกเนี่ยขอให้ท่องคำนี้ไปตลอดชีวิตสามีภรรยาที่ดีงดการโต้เถียงงดการโต้แย้งใครทำได้อย่างนี้ท่านศาสดาบอกว่าอานาซาอีมูฟีไบติรอดินยันนะลิมันตอรกอนมีรอวะอิงการนมุฮิกอนฉันรับรองบ้านในสวรรค์ให้สำหรับคนที่ทิ้งการโต้เถียงถึงแม้ตัวเองจะเป็นฝ่ายถูกก็ตามสามีอาจจะถูกแต่ถ้าเถียงไปแล้วเกิดปัญหาอย่าเถียงดีกว่าภรรยาอาจจะเป็นฝ่ายถูกพูดไปเถียงไปอาจจะเกิดการทะเลาะเบาะแว้งเงียบดีกว่าถ้าทำได้แบบนี้ท่านศาสดารับรองสวรรค์ให้พี่น้องทั้งหลายในศาสนาสอนว่าชายนั้นมีสิทธิ์เหนือสตรีและสตรีก็มีสิทธิ์เหนือชายสตรีคือหลักประกันที่ผู้เป็นเจ้าได้มอบให้อยู่ในการดูแลรักษาของท่านดังนั้นท่านจงให้ความรักและให้ความยุติธรรมต่อนางคู่บ่าวสาวท่านพี่น้องมึงมีเกียรติทั้งหลายสิ่งที่ผมอยากจะฝากกับคู่บ่าวสาวในวันนี้อยากจะเอาสูตร4ตัวต่อไปนี้ไปใช้ฝากเจ้าบ่าวเจ้าสาวสูตรที่1จงรักเดียวใจเดียวจงรักเดียวใจเดียวนั้นหมายความว่ามูฮัมหมัดกัดดาฟีก็รักอาอิชะห์แต่เพียงผู้เดียวในฐานะภรรยาอาอิชะห์ก็รักมูฮัมหมัดกัดดาฟีแต่เพียงผู้เดียวอันที่2ก็คืออดทนอดกั้นแล้วก็หมั่นเรียนรู้ซึ่งกันและกันอาจจะมีนิสัยบางอย่างก็เรียนรู้ซึ่งกันและกันอย่างไหนชอบอย่างไหนไม่ชอบก็เรียนรู้ซึ่งกันและกันสูตรที่3ก็คือต้องเสียสละไม่ว่าจะเป็นสามีหรือภรรยาจะต้องเสียสละให้กันและสุดท้ายเลิกคำว่าฉันและเธอคุณและผมให้ใช้คำว่าเรานับแต่นี้ไปไม่ว่าจะเป็นอย่างไรก็ตามให้ใช้คำว่าเราครั้งหนึ่งนางอาอิชะห์ถามท่านศาสดาว่าใครมีสิทธิ์เหนือผู้หญิงคนหนึ่งท่านศาสดาตอบว่าสามีของนางมีสิทธิ์เหนือนางอาอิชะห์ถามต่อว่าแล้วใครมีสิทธิ์เหนือผู้ชายคนหนึ่งท่านศาสดาบอกว่าแม่ของเขาฝากมูฮัมหมัดกัดดาฟีดูแลภรรยาเป็นอย่างดีทนุถนอมเอาอกเอาใจมีความซื่อสัตย์ทำทุกอย่างแต่มูฮัมหมัดกัดดาฟีอย่าลืมที่จะดูแลแม่ด้วยเพราะหลายๆคนลูกผู้ชายส่วนใหญ่แม่จะติดเวลาคนแต่งงานไปคู่บ่าวสาวถ้ามีน้องเกียรติทั้งหลายหลายคู่ไม่ได้รับความสำเร็จหลายคู่ไม่มีความสุขเพราะเวลาแต่งงานไปปุ๊บก็แยกตัวออกไปไม่นึกถึงพ่อแม่สิ่งที่อยากจะฝากคู่บ่าวสาวเอาอย่างนี้มูฮัมหมัดกัดดาฟีเอาอาอิชะห์ซึ่งเป็นภรรยาไปทำความดีกับพ่อแม่และญาติของเราอาอิชะห์เอามูฮัมหมัดไปทำความดีกับญาติพี่น้องของเราถ้าอย่างนี้พี่น้องทั้งหลายญาติทั้งหลายถ้าเห็นคู่นี้เขาปฏิบัติได้อย่างนี้ท่านก็มีความสุขอย่าลืมพ่อแม่โดยเด็ดขาดฝากไว้เพราะพ่อแม่นั้นเป็นผู้ที่ให้ชีวิตกับเราท่านทุ่มเททุกอย่างให้ทุกอย่างวันนี้ไม่มีใครนอกจากเจ้าบ่าวเจ้าสาวจะมีความสุขแล้วผมเชื่อว่าพ่อแม่ทั้งสองฝ่ายก็มีความสุขผมเชื่อว่าญาติทั้งสองฝ่ายก็มีความสุขเช่นเดียวกันจึงขอต่ออัลเลาะห์ตะอาลาโปรดประทานบารอกัตความจำเริญให้กับคู่บ่าวสาวในวันนี้ในกุรอานสุดท้ายฝากคู่บ่าวสาวซึ่งพระผู้เป็นเจ้าได้เปรียบเทียบว่าฮุนนะลิบาสุลละกุมวะอันตุมลิบาสุลละฮุนนะนางก็คือภรรยานั้นเป็นอาภรณ์สำหรับสู่เจ้าและสู่เจ้าก็เป็นอาภรณ์สำหรับนางคู่บ่าวสาวถ้ามีน้องมีเกียรติทั้งหลายอาภรณ์หรือเสื้อผ้าที่เราใส่เพื่อความอบอุ่นแก่ตัวเราฉันใดสามีภรรยาจะต้องให้ความอบอุ่นต่อกันฉันนั้นอาภรณ์หรือเสื้อผ้าที่เราใส่เพื่อความสวยงามและสง่างามแก่กันฉันใดสามีภรรยาจะต้องให้ความสวยงามและสง่างามแก่กันฉันนั้นในสุดท้ายขอฝากอ่างสัก 2-3 ตัวที่1จงอดทนอดกั้นในการใช้ชีวิตคู่ที่2ก็คือจงอดออมอย่าฟุ่มเฟือยและที่3สำคัญมากฝากคู่บ่าวสาวว่าจงให้อภัยเจ้าบ่าวทราบไหมศาสนาสอนว่าสามีจะต้องให้อภัยภรรยาไม่น้อยกว่าวันละ100 ครั้งจำไหมนะถ้าภรรยาบกพร่องอภัย
นับไปเรื่อยๆถ้าถึง100 ครั้งเมื่อไหร่ค่อยปรึกษาพยานนะฝากไว้นะเพราะฉะนั้นต้องให้อภัยฝากเจ้าสาวซึ่งเจ้าบ่าวเขาจะไม่ได้ยินฝากเจ้าสาวว่าใช้อีกตัวหนึ่งผู้หญิงที่ดีที่ฉลาดภรรยาที่ดีนั้นรู้จักการซ้อออดอ้อนได้ใจอย่างแน่นอนบารักัลลอฮุละกะวะบารอกะอะลัยกะพระเจ้าใบนบีกูใบนะกูมาฟีคอยรินขอรอดได้โปรดประทานบารักัตความจำเริญให้คู่บ่าวสาวในวันนี้และขอทั้งสองนั้นครองคู่กันอยู่ด้วยความดีตลอดไปขอบคุณมากครับนี่คือข้อตักเตือนพูดตรงไปตรงมาโดยหลักของศาสนาหวังว่าทั้งสองจะพยายามที่จะจดจำและรักษานะครับต่อไปเป็นช่วงสำคัญมากๆก็คือเจ้าบ่าวจะต้องตอบด้วยคำพูดที่ฉะฉานตอบทันทีถ้าอึกอักเอาใหม่ถึงแม้จะเป็น10 รอบก็ตามนะครับนะจับมือหน่อยผมพูดจบแล้วตอบทันทีนะผมรับนางสาวไอชารับนิกานางสาวไอชาด้วยมาที่ตกลงไว้ข้างครับผมรับนางสาวไอชาผมรับนิกานางสาวไอชาด้วยมาที่ตกลงกันไว้ผมรับนางสาวนิกานางสาวไอชาด้วยมาที่ตกลงรับนิกาต้องมีนะครับครับเขาเรียกอะไรนะซ้อมก่อนผมกลัวไม่ผ่าน ผมก็เลยต้องซ้อมก่อนถ้าท่านพี่น้องมาจับมือเจ้าเบ่าวนะเย็นเจี๊ยบเลยครับนะเพราะตรงนี้เป็นช่วงสำคัญมากๆถ้าเขาตอบไม่ได้นี่นะศาสนาไม่ผ่านเนาะไม่ฮาลาลเนาะโอเคพร้อมยังครับโอเคนะอัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดอุซาวิกาลามามิซากินบิมารูฟินเอาตัสรีฮิมบิอิฮซานินผมในฐานะวลีคือผู้ปกครองของเจ้าสาวคุณไอชะทำนิกะห์คุณมูฮัมหมัดกัดดาฟีกับคุณไอชะด้วยกับมหัตที่ได้ตกลงกันไว้ผมนายมูฮัมหมัดกัดดาฟีรับนิกะห์กับนางสาวไอชะด้วยมหัตที่ตกลงกันไว้ครับท่านตบมือกันได้นะครับครับก็มีความตั้งใจสูงมากนะครับก็ให้ผ่านรอบเดียวเลยนะครับสุดท้ายก็ขอดุอานะครับขอดุอาก่อนอาจารย์เนาะขอดุอาก่อนแล้วก็เดี๋ยวขอดุอาเสร็จแล้วเจ้าเบ่าวไปเชิญเจ้าสาวขึ้นมานะครับช่วยรับดุอาพี่น้องที่ไม่ได้เป็นมุสลิมท่านก็ขอพรในนึกในใจให้คู่บ่าวสาวนะครับผมจะขอดุอาสั้นๆนะครับอามีนอุซบิลลาฮิชัยฏอรรจีมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิอัลลามีนวะศอลาตุวะสลามุอะลาชอฟินอัมบิยามุรสลีนวะลาอาลิฮิวะอัศฮาบิญะมีนบารักัลลอฮุละกะวะบารอกะอะลัยกะวะญะมะบัยนะกุมาฟีคอยรินอัลลอฮุมะอัลิฟบัยนะฮุมากะมาอัลลัฟตะบัยนะอบีนาอาดัมอุมมินาฮาวาอะลัยฮิมัสสลามอัลลอฮุมะอัลิฟบัยนะฮุมากะมาอัลลัฟบัยนะบีนามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวะคอดิยะริยัลลอฮุอันฮาอัลลอฮุมะอัลิฟบัยนะฮุมากะมาอัลลัฟตะนะบีนามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวะอาอิชะฮ์รอยัลลอฮุอันฮาอัลลอฮุมะอัลิฟบัยนะฮุมากะมาอัลลัฟตะบัยนัลมุฮาญิรินวัลอันซอรยัลลอฮุอันฮุมอัจมะอีนร็อบบานาฮับลานาอัซวาจินาซุริยาตินากุรเราะตะอายุนิวะจะมุตตะกีนะอิมามาร็อบบิญะอันนีมุกีมัสศอลาติวะมินซุริยะติร็อบบานาวะตะกับบบันดุอาร็อบบานาฟิดลีวะลิวาลิดัยะวะลิลมุมินีนะยะอมะยะกูมุลฮิซาบะร็อบบิรฮัมฮุมากะมาร็อบบะยานาซอกีรอศ็อลลัลลอฮุตะอาลาอะลาคอยริคอนกิฮิมุฮัมมัดวะอาลิฮิวะศอบิญะมาอีนซุบฮานะร็อบบิกร็อตมายาซิฟูนวะสลามซะลีนะวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ท่านได้ร่วมเป็นเกียรตินะครับในคุตบะเสนอแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตยครับผมอยากฝากพรรคประชาชาตินะครับให้อยู่ในหัวใจพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนเราภูมิใจแม้เราจะเหนื่อยมากน้อยแค่ไหนเราก็จะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดเราต้องทำงานด้วยความเข้มแข็งตราบเท่าที่เรายังมีโอกาสลมหายใจสู้อยู่ในรัฐสภาเพราะพรรคประชาชาติคือพรรคของพี่น้องประชาชนทุกหมู่เหล่าการทำงานของเราที่จะทำให้ประชาชนไว้วางใจมากยิ่งขึ้น